สวัสดีค่ะเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวแล้วก็ความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่ากันก่อนนะคะอันดับแรกก่อนเลยนะจากผลการจัดลำดับ 1-100 รายชื่อที่มีการค้นหามากที่สุดในโลกในปี 2022 ก็ทาง Google เขาก็ประกาศออกมาแล้วนะคะว่าน้องลิซ่าของพวกเราค่ะเป็นไอดอลหญิง K-POP นะคะที่มีการค้นหามากที่สุดในปีนี้จาก Google นั่นเองแล้วก็ต่อมาก็จากNetBase Quiz นะคะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มข้อมูลสถิติข่าวสารด้านการตลาดก็ได้มีการเปิดเผยออกมาด้วยนะคะว่าในปีที่ผ่านมาน้องลิซ่าก็ได้เป็นหนึ่งในศิลปินหญิงแถวหน้าค่ะที่ได้รับการกล่าวถึงบนโซเชียลมีเดียจาก Top 10 Artists ซึ่งน้องของเราก็เป็นหนึ่งในผู้หญิงเพียง 2 คนเท่านั้นที่ติด 10 อันดับแรกในรายการนี้ซึ่งอีกคนก็คือดีว่าตัวแม่อย่างคุณแม่ Taylor Swift นั่นเองค่ะเป็นไงคะก็ถือว่าปังเนอะปังจริงอะไรจริงนะคะผู้ชมยังให้ความสนอกสนใจนะค้นหาชื่อน้องกันอยู่นะคะต่อมาค่ะจะพามาดูหนึ่งในอัลบั้มนะคะรูปภาพของเจ้าหญิงมาฟันดาแห่งบัลแกเรียค่ะที่โพสต์ลงทาง IG ล่าสุดนะก็ปรากฏภาพเดี่ยวของน้องลิซ่าในอัลบั้มของเจ้าหญิงด้วยซึ่งถ้าดูจากชุดเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นโมเมนต์นะคะตอนที่ทั้งคู่ได้เจอกันหลังเวทีในคอนเสิร์ตบอลพิงค์ระหว่างการทัวร์คอนเสิร์ตที่เมืองบาร์เซโลนานั่นเองค่ะอันนี้ก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากๆเลยนะทุกคนทรงรักน้องของเรามากี่ปีปัจจุบันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเลยค่ะทีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่ไม่รู้ว่าจะเอ็นดูหรือว่าจะขำหรือว่าจะเป็นห่วงดีนะสำหรับลูกสาวของเราค่ะกับไอเทมของเล่นอันใหม่ก็คือไอกระเป๋านั่งล้อเลื่อนอันนี้แอดมินก็ไม่ชัวร์นะคะว่ามันเรียกถูกต้องไหมแต่ว่าดีใดอันนี้ก็ขอบอกเลยค่ะว่าเป็นไอเทมใหม่ที่ดูลูกสาวของเราจะพอใจกับไอเทมนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะจริงๆก็ไม่ใช่แค่น้องลิสนะดูเหมือนว่าอีก3สาวเขาก็จะชื่นชอบมากๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการนั่งขี่ไปเซนต์ออฟแฟนๆนะคะหลังจบคอนเสิร์ตแล้วก็เกือบหน้าคว่ำหน้าแหกไป1กลุ่มแล้วไหมล่ะลูกทำให้แฟนๆที่นู่นต้องถึงกับอุทานว่าโอ้ my god ลิซ่าแต่ว่าใดๆนะคะน้องคือน้องของเราก็มีการส่งซิกให้แฟนๆอยู่นะว่าแบบหนูยังโอเคค่ะไม่ต้องเป็นห่วงอะไรประมาณนี้เพียงแต่ว่าก็คงต้องลดความดีดลงมาหน่อยนะลูกเดี๋ยวพี่กาดข้างๆจะตกงานหรือว่าทำทุกคนใจหายใจคว่ำกันได้นะล่าสุดค่ะรอบซาวด์เช็ควันนี้ที่อัมสเตอร์ดัมค่ะมีคลิปที่แฟนๆมาแชร์ลงทางโซเชียลแล้วนะทุกคนโอ้โหอดใจไม่ไหวนะคะถึงกับจับยกกระเป๋าล้อเลื่อนสกูตเตอร์ขับเล่นกับน้องแชงกลางเวทีแบบนี้ไปเลยจ้าจริงๆสี่สาวคือขับเล่นกันหมดนะคะทั้งน้องเจนน้องแชงพี่ซูดูเหมือนว่าจะเป็นไอเทมสุดเลิฟของสี่สาวแบ็คพิงค์กันแล้วแหละแต่แหมรอบนี้เหมือนสาวๆเขาก็ดูรู้งานนะคะน้องแชงเขาก็เลยแบบขอขับเองนะรอบนี้แล้วก็ให้น้องลิสเป็นคนซ้อนท้ายเพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ยถ้าให้แบบมักเน่เขาขับอาจจะแหกโค้งโชว์กลางเวทีได้ง่ายๆยังไงก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้แล้วกันนะคะยังไงคืนนี้แอดมินเอามาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ